สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1102 ซึ่งตอนนี้นะผมก็มีชื่อตอนว่าชีวิตของคุมะซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพาสซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราจะได้ดูเนื้อหาเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับผมเปิดตอนมาที่กลุ่มโจรสลัดบอนนี่ที่กำลังจะขึ้นฝั่งได้กลุ่มโจรสลัดบอนนี่มาแล้วบอนนี่ข่าวไม่ผิดแน่คุมาจิอยู่บนเกาะนี้นี่แหละส่วนทางด้านบอนนี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาห้ามเรียกบอนนี่นะเรียกว่ากัปตันแซ่ซึ่งพวกลูกเรือของบอนนี่นั้นก็ได้ตอบกลับมารู้แล้วกัปตันแต่บนเกาะนี้มีทหารเรืออยู่ด้วยส่วนพวกทหารเรือที่กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดบอนนี่พวกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นพวกแกทุกคนเตรียมตัวมีคำสั่งถึงทหารเรือทุกหน่วยให้จับกุมพวกมันทันทีได้ยินว่าทุกที่ที่พวกมันผ่านไปจะมีคนแก่กับเด็กที่บาดเจ็บนอนกองเต็มไปหมดไอ้พวกนี้มันเลวผิดมนุษย์มนาเลยนี่หว่าแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองจู่ๆบอนนี่นั้นก็ได้โจมตีเข้าใส่พวกทหารเรือพวกนี้จนกลายเป็นเด็กและคนแก่และล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นซึ่งในตอนนี้นะครับพวกกลุ่มโจรสลัดบอนนี่พวกเขานั้นก็กำลังออกตามหาคุมะผู้ชายตัวใหญ่ๆหรอเมื่อกี้ฉันเห็นนะที่ตรงข้างนอกเมืองน่ะส่วนท่านคุมะที่แอบดูพวกบอนนี่อยู่ห่างๆเขานั้นก็ได้ยิ้มออกมาพ่อเจอลูกไม่ได้หรอกบอนนี่ช่วยเข้าใจที่เถอะนะแต่เป็นอะไรไม่ได้มาเป็นโจรสลัดด้วยนี่อย่าตามพ่อมาอีกเลยเมื่อพูดจบคุมะนั้นก็วาร์ปหายตัวไปส่วนท่านบอนนี่เมื่อไม่เจอตัวคุมะเธอนั้นก็มีท่าทีโมโหทำไมหาตัวไม่เจอยะส่วนพวกเกี่ยวก็ได้บอกกับบอนนี่ไหนๆเราก็เป็นโจรสลัดเต็มตัวแล้วค่อยๆตามหาไปก็ได้นี่นากัปตันเมื่อบอนนี่ได้กินอาหารเธอนั้นก็เลยอารมณ์ดีขึ้นมานี่งั้นฉันก็อยากตามหานิกะด้วยนะพอเจอกับพ่อเมื่อไหร่จะได้บอกเขาได้ว่านิกะอยู่ที่เกาะไหนพ่อต้องดีใจแน่เลยในขณะเดียวกันที่ทะเลอีสต์บลูเด็กหนุ่มผู้ปราบกลุ่มโจรสลัดมนุษย์เงือกของอาลองโจรสลัดหมวกฟางลูฟี่ก็เผยตัวตนสู่โลกซึ่งในตอนนั้นลูฟี่ถูกตั้งค่าหัวเป็นครั้งแรกหมวกฟางลูฟี่ค่าหัว30 ล้านเบลีซึ่งในตอนนั้นลูฟี่นั้นดีใจมากสำเร็จมีค่าหัวแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ซาโบซึ่งเขานั้นได้หันไปถามดราก้อนโรกทาวจะไปทำอะไรที่นั่นเหรอครับซึ่งดราก้อนนั้นก็ได้ตอบกลับไปไม่มีอะไรหรอกแถวนั้นเป็นอาณาเขตของใครซึ่งซาโบนั้นก็ได้บอกกับดราก้อนนะว่าเอกสโมเกอร์ครับแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เอสกับจินเบซึ่งเอสนั้นได้เอาใบประกาศจับของลูฟี่นั้นขึ้นมาโชว์จินเบรู้ไม่เอ่ยว่านี่น้องใครซึ่งเมื่อจินเบได้เห็นใบประกาศจับของลูฟี่จินเบนั้นก็ได้ตอบกลับไปเจ้าหนูนี่เป็นคนถล่มกลุ่มอารองหรอแล้วเอสนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเฉลยน้องชายฉันเองเมื่อได้ยินคำตอบจินเบนี่ก็มีท่าทีตกใจแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่คุมะซึ่งคุมะนี่ก็กำลังดูใบประกาศจับของลูฟี่กับบอนนี่ไม่นึกเลยว่าลูกเราจะเป็นโจรสลัดกันแบบนี้โชคชะตาเล่นตลกจริงๆเลยนะดราก้อนแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เรือของบอนนี่ซึ่งพวกเขากำลังพากันดื่มเฉลิมฉลองต่อไปนี้คือกฎเหล็กเพื่อให้เราดูสมเป็นโจรสลัดหน่อยอยากได้อะไรก็ปล้นชิงมาซะให้หมดปล้นจากคนชั่วนะแล้วก็ห้ามช่วยคนด้วยถ้าไม่จำเป็นจริงๆห้ามช่วยคนด้วยแล้วหลังจากนั้นเกี่ยวก็มาแนะนำให้บอนนี่นั้นรู้จักการแต่งหน้าใช่ปกติลิปสติกเขาไปทากันแบบนั้นละมั้งซึ่งบอนนี่นะครับก็เอาลิปสติกออกมาทาปากแล้วก็เอาอะไรมาติดไว้ที่ใต้ตาเหมือนกับอัญมณีเยี่ยมดูเป็นผู้ใหญ่ละส่วนแก้มถ้าปล่อยให้โล่งไปเดี๋ยวพ่อจะจำไม่ได้ว่าเป็นฉันที่เหลือก็แค่สร้างชื่อดังๆเข้าไว้แล้วพ่อจะต้องสังเกตเห็นฉันแน่นอนเลยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โลกใหม่เกาะเอ็กเฮดซึ่งในตอนนี้เวกาพังได้สร้างแปซิฟิต้าขึ้นมาแล้วเป็นจำนวนมากซึ่งคุมะก็มาดูผลงานร่างโครนของตัวเองหน้าขนลุกจริงแฮะส่วนทางด้านเวกาพังนั้นก็ได้พูดขึ้นนายจะว่างั้นก็ไม่แปลกการสร้างเจ้าพวกนี้ดำเนินไปด้วยดีพร้อมๆกับการดัดแปลงตัวนายเลยแต่ได้ข่าวหรือยังเรื่องเด็กหนุ่มที่ประกาศสงครามกับรัฐบาลโลกนะเมื่อได้ยินอย่างนั้นคุมะก็เลยบอกเรื่องที่ลูฟี่นั้นเป็นลูกของดราก้อนให้เวกาพังฟังซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็ตกใจเป็นอย่างมากลูกชายของดราก้อนเหรอซึ่งคุมะนี่ก็ได้พูดขึ้นเดี๋ยวสักวันฉันก็ต้องให้นายดูความทรงจำอยู่ดีจะปกปิดก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีอะไรเกี่ยวโยงกันไหมแต่ชายผู้มีพลังผลอย่างยืดและยืนหยัดต่อสู้กับรัฐบาลแบบนี้มันเหมือนกับนิกะที่ฉันหลงไหลไม่มีผิดเลยเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็ได้หัวเราะออกมาเป๊ะก็จริงของนายนะเมื่อวันเวลาผ่านไปคุมะนั้นก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่ที่แกรนด์ไลน์กินเลิฟพาร์คคำสั่งพิเศษของ
รัฐบาลโลกบอกว่าให้กำจัดพวกแกให้หมดแต่ว่ามอบศีรษะของหมวกฟางลูฟี่มาซะหากมีศีรษะนั้นรัฐบาลก็คงไม่พูดอะไรให้มากความซึ่งในตอนนั้นพวกสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางต่างก็พากันปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันขอปฏิเสธเมื่อได้รับการปฏิเสธคุมะนั้นก็เลยพูดขึ้นน่าเสียดายนะเมื่อพูดจบคุมะนั้นก็ได้โจมตีเข้าใส่พวกกลุ่มหมวกฟางด้วยท่าซัดช็อกขึ้นกระแทกหมีซึ่งโดยการต่อสู้ในครั้งนั้นพวกกลุ่มหมวกฟางต่างก็พากันได้รับบาดเจ็บจนหมดสติหลังจากที่ได้ต่อสู้กับโมเรียอย่างหนักหน่วงและได้มาเจอกับคุมะหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอีก1คนซึ่งในตอนที่ลูฟี่นั้นหมดสติโซโลก็พยายามที่จะยืนหยัดต่อสู้ลูฟี่คือชายที่จะกลายเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเมื่อได้ยินโซโลพูดอย่างนั้นคุมะนั้นก็เลยพูดขึ้นถ้าอยากจะเป็นตัวแทนนักงั้นก็จงรับเอาความเจ็บปวดนี้แทนไปตามที่พูดซะแล้วคุมะก็ได้ดึงเอาความเจ็บปวดของลูฟี่ทั้งหมดออกมาเพื่อที่จะให้โซโลนั้นรับมันแทนลูฟี่ซึ่งขนาดความเจ็บปวดของลูฟี่นั้นมันใหญ่มากๆจนแม้แต่คุมะนั้นก็ยังหวาดหวั่นก้อนขนาดนี้แม้แต่ฉันเองก็อาจจะหมดสติเลยด้วยซ้ำซึ่งหลังจากที่โซโลรับความเจ็บปวดของลูฟี่ทั้งหมดเอาไว้คุมะก็ยอมปล่อยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปมีพวกพ้องที่ดีจริงๆสมเป็นลูกชายของนายเลยนะดราก้อนแล้ววันเวลาผ่านไปคุมะก็ได้เดินทางไปใกล้บริเวณหมู่เกาะชาบอนดีซึ่งในตอนนั้นคุมะได้รับคำสั่งจากรัฐบาลโลกมีคำสั่งบังคับรวมพล7เทพโจรสลัดทุกคนหากปฏิเสธจะถูกริบตำแหน่งทันทีแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นขู่ซะเกินเหตุเลยนะมีเรื่องอะไรซึ่งคนในสายก็ได้บอกกับคุมะพารากัสดีเอสโจรสลัดหัวแถวแห่งยุคสมัยใหม่ได้ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชนซึ่งการทำเช่นนั้นก็แปลว่าเราจะต้องทำสงครามกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอย่างไม่อาจเลี่ยงเมื่อได้ยินรายงานอย่างนั้นคุมะนั้นก็เลยพูดขึ้นจะเปิดศึกกับหนวดขาวผู้นั้นหรือฉันจะไปก่อนถึงวันประหารแน่นอนแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดเข้าไปในหมู่เกาะชาบอนดีซึ่งในตอนนี้บอนนี่กำลังเข้าไปกินอาหารในร้านอาหารที่สั่งเพิ่มยังไม่ได้อีกหรอยะจะหมดอยู่แล้วนะเอาพิซซ่ามาเพิ่มอีกไม่ได้ยินบอนนี่เอะอะเสียงดังลูกเรือของเธอนั้นก็เลยพูดขึ้นกัปตันถ้าจะเอะอะเกินไปเดี๋ยวทหารเรือก็มาหรอกซึ่งในตอนนี้คุมะก็ได้แอบมาดูบอนนี่นั้นกำลังกินอาหารอย่างมีความสุขซึ่งพวกลูกค้าในร้านเมื่อเห็นคุมะนั้นแอบดูพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดุ้นออกมาซึ่งคุมะนี่ก็ได้ยิ้มออกมาคราวนี้คงได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสินะกลายเป็นโจรสลัดที่เข้มแข็งไปแล้วนะนี่บอนนี่ซึ่งในฉากนี้ดูเหมือนว่าเกียวจะสังเกตเห็นคุมะแวบๆแล้วจากนั้นคุมะก็ได้เดินทางไปที่บริเวณร้านค้ามนุษย์ซึ่งในตอนนั้นมีเสียงเอะอะโวยวายออกพวกโจรสลัดทำร้ายเผ่ามังกรฟ้ากำลังจะมีเรือรบจากศูนย์บัญชาการกองทัพเรือมาแล้วเมื่อได้ยินอย่างนั้นคุมะนี่ก็มีท่าทีสงสัยร้านค้ามนุษย์แล้วจากนั้นคุมะก็ได้แอบขึ้นไปดูจากบนหลังคาใครกันแล้วทำอะไรกับเผ่ามังกรฟ้ากันแน่นั่นมันเรื่องต้องห้ามที่รู้กันทั้งโลกเชียวนะแถมที่นี่ยังอยู่ใกล้ศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรืออีกเท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองคุมะนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าคนที่ลงมือกับเผ่ามังกรฟ้านั่นก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอีกแล้วกลุ่มหมวกฟางอย่าบอกนะว่าทำเพื่อปกป้องมนุษย์เงือกไม่จริงนะหมวกฟางลูฟี่นี่มันคือการก่อกบฏครั้งยิ่งใหญ่ระดับที่ไม่มีใครเคยทำได้มาหลายร้อยปีเลยนะแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้เข้าไปแทรกในการต่อสู้ของแปซิฟิต้า PX1 ที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหยุดก่อน PX1 ซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกลูฟี่ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแปซิฟิต้าได้เลยคุมะก็เลยเข้าไปในการต่อสู้นี้ส่วนท่านอุซบเมื่อเห็นคุมะนั้นโผล่เข้ามาเขานั้นก็มีท่าทีตกใจโผล่ออกมาอีกแล้วเหรอแล้วทันใดนั้นเองคุมะก็ได้ส่งโซโลนั้นหายตัวไปจนทำให้อุซบนั้นตกใจเป็นอย่างมากโซโลซึ่งในขณะเดียวกันคุมะนั้นก็พูดอยู่กับตัวเองดราก้อนอีวาจังยกโทษให้ฉันด้วยนะที่จากไปโดยไม่บอกกล่าวอะไรเลยฉันจะคอยทิ้งหลักฐานยืนยันว่าตัวฉันเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เอาไว้ในที่ต่างๆมากมายทั้งในอนาคตของบอนนี่และเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยซึ่งในตอนนั้นคุมะได้ส่งสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางทุกคนหายตัวไปเหลือเพียงแค่ลูฟี่คนเดียวจนทำให้ลูฟี่นั้นสิ้นหวังพวกพ้องแม้แต่คนเดียวก็ยังช่วยไม่ได้ซึ่งในขณะที่กำลังจะลงมือกับลูฟี่คุมะนี่ก็พูดอยู่ภายในใจอย่าโทษตัวเองไปเลยนี่แหละคือระดับของโลกใหม่ตอนนี้ยังเร็วไปสำหรับพวกนายไว้ค่อยมาเมื่อพร้อมเถอะแล้วสักวันนายจะกลายเป็นชายผู้กอบกู้โลกใบนี้แล้วจากนั้นคุมะก็ได้ส่งลูฟี่นั้นหายตัวไปจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะเอ็กเฮดซึ่งในตอนนี้เวก้าพังกำลังโมโหให้กับเซตเทิล1 ใน 5ผู้เฒ่าให้ติดตั้งสวิตช์ระเบิดตัวเองเหรอนี่ท่าน
จะกลัวคุมะไปถึงไหนกันฮะซึ่งเซตเทิลก็ได้ตอบเวกาพังกลับมาคนที่เปลี่ยนมันให้เป็นอาวุธมนุษย์อันน่าสะพรึงกลัวก็คือเจ้าเองไม่ใช่หรือซึ่งเวกาพังก็ได้ตอบกลับไปฉันก็ให้พวกท่านมีสิทธิ์สั่งการสูงสุดไปแล้วไงเล่าแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้ตอบกลับมาแล้วถ้าเจ้านั่นเกิดอาละวาดตอนอยู่นอกเขตที่เราจะออกคำสั่งได้ใครจะหยุดมันล่ะเลิกต่อปากต่อคำสักทีเจ้ามันก็แค่นักวิทยาศาสตร์ที่เราจ้างไว้ใช้งานเท่านั้นแหละแล้วเวกาพังก็ได้พูดสวนกลับไปถ้าอย่างนั้นการติดสวิตช์นั่นขอให้ฉันได้เก็บจิตใจของเขาไว้สักนิดที่เถอะฉันคิดค้นวงจรสมองที่ทำให้สับเปลี่ยนความคิดจิตใจได้เหมือนกับคนสองบุคลิกเอาไว้แล้วถ้าท่านยอมให้นำมันไปทดลองใช้ละก็แต่เซตเทิลนั้นก็ได้ตอบสวนกลับไปนี่เป็นคำสั่งเวกาพังจะให้มันเหลือความคิดจิตใจไม่ได้เป็นอันขาดฉันเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อย่าหวังเลยว่าจะมาหลอกกันได้ซึ่งเวกาพังก็พยายามที่จะพูดต่อแต่ถ้าอย่างนั้นคุมะก็จะไม่ได้เจอกับบันนี่อีกเลยแต่ถึงอย่างนั้นเซตเทิลก็ไม่ได้ฟังคำขอของเวกาพังเลยแล้วหลังจากนั้นเวกาพังก็ได้เข้าไปหาคุมะซึ่งคุมะก็ได้พูดกับเวกาพังขอบใจสำหรับความรู้สึกของนายนะเวกาพังเมื่อได้ยินคุมะพูดอย่างนั้นเวกาพังก็มีท่าทีตกใจเพราะไม่คิดว่าคุมะจะได้ยินที่เวกาพังคุยกับเซตเทิลเพราะว่าคุมะนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นายได้ยินได้ไงเนี่ยซึ่งคุมะก็ได้ตอบกลับไปก็ใครล่ะที่พัฒนาประสาทหูของฉันจนเหนือมนุษย์นะแล้วเวกาพังก็ได้เดินเข้าไปหาคุมะเอาล่ะวันลบจิตใจของนายมาถึงแล้วนะคุมะเรารู้จักกันมาแค่2 ปีก็จริงแต่ฉันสนุกมากเลยล่ะคุมะนั้นก็เลยหัวเราะออกมา นั่นสินะแล้วเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อภารกิจแรกของนายน่าจะเป็นการต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวสินะมีคำสั่งให้ฉันส่งทหารโครนจำนวนมากไปร่วมปฏิบัติการด้วยแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นหลังจบงานนั้นมีอีกภารกิจหนึ่งที่ฉันอยากให้ช่วยโปรแกรมให้หน่อยนั่นก็คือปกป้องเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเมื่อเวกาพังได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจปกป้องเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเหรอแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดต่อจนกว่าจะมีลูกเรือคนใดคนหนึ่งกลับมาฉันอยากช่วยปกป้องบ้านของพวกเขาด้วยชีวิตถึงฉันจะไม่มีโอกาสได้เฝ้าดูการเติบโตของพวกเขาแล้วก็เถอะนะเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นเวกาพังก็ทำหน้างงๆไปฝันเห็นอะไรในตัวเจ้าหนูนั่นเข้าลึกแล้วคุมะก็เอาไปประกาศจับของลูฟี่ที่มีค่าหัว300 ล้านเบลีขึ้นมาการกระทำของเขาทำให้ใจฉันสั่นไหวอย่างไม่น่าเชื่อนิกะอาจจะเป็นแค่ตำนานก็จริงแต่ฉันเคยบอกกับบอนนี่ไว้แล้วว่านักรบผู้มาพร้อมกับจังหวะเพลงแห่งการปลดปล่อยจะช่วยสร้างรอยยิ้มให้ผู้คนมีอยู่จริงถ้าจะมีฮีโร่สักคนที่ปรากฏตัวขึ้นแล้วช่วยเปลี่ยนทะเลแห่งนี้ไปอย่างสิ้นเชิงได้แล้วก็ฉันคิดว่าก็คงเป็นเขานั่นแหละเมื่อได้ยินที่พูดเวกาพังนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมากองทัพปฏิวัติจะเดิมพันกับโจรสลัดลึกเลือกแทงมาเมื่อใช้ได้เลยนี่เป๊ะแต่ความย้อนแย้งนั่นแหละคือหลักฐานว่าเราเป็นมนุษย์ล่ะเอาล่ะทีนี้ก็มอบวัตถุดิบสำหรับวิจัยมาให้ฉันตามสัญญาซะดีๆถ้าดึงเจ้านี่ออกมาความทรงจำในตัวนายจะหายไปหรือเปล่าซึ่งในตอนนี้นะครับคุมะกำลังใช้พลังความสามารถจากผลปีศาจของเขาดึงเอาความทรงจำของตัวเองออกมาไม่เลยเจ้านี่ก็เหมือนของก๊อปปี้นะแต่ถ้าโดนใครแตะเข้ามันก็จะหายไปเองเมื่อได้ยินอย่างนั้นเวกาพังนั้นก็เลยพูดขึ้นไม่เป็นไรฉันสร้างระบบที่ช่วยให้ส่องดูข้างในได้โดยไม่ต้องแตะโดนเอาไว้แล้ววางมันไว้ตรงนั้นได้เลยทีนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนทั่วๆไปแหละนะก็แค่งานของนักวิทยาศาสตร์นะอย่าถือสากันเลยแล้วคุมะนั้นก็ได้ยิ้มออกมานี่คือชีวิตของฉันงั้นหรอที่ผ่านมาฉันสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนไปเยอะแค่ไหนกันนะซึ่งเวกาพังก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดือดร้อนหรอคนเราก็แค่มีชีวิตอยู่ก็ย่อมทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะซึ่งในก่อนที่จะถูกลบความทรงจำภาพการใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดของคุมะจนถึงปัจจุบันมันก็ได้วิ่งออกมาในหัวอูแววคุมะเรื่องราวของคุมะในวัยเด็กที่ได้เจอกับอีวานคอปและจินนี่คุมาจิคุมะจิพ่อจ๋ารักษาได้สิดีจริงๆขอบใจนะในระหว่างที่กำลังจะกดสวิตช์คันโยกเพื่อที่จะลบความทรงจำของคุมะเวกาพังก็ได้ร้องไห้ออกมามีคนรักนายอยู่ตั้งมากมายขนาดนี้ความตายของนายต่างหากคือการสร้างความเดือดร้อนที่แย่ที่สุดฟังนะคุมะนายนั่นแหละคือฮีโร่ตัวจริงฮีโร่ของวันนี้แล้วก็
ฮีโร่ของทุกคนเลยเมื่อได้ยินที่พูดคุมะนั้นก็ได้ยิ้มออกมานี่เวก้าพังซึ่งเวก้าพังนี่ก็ได้พูดขึ้นรู้แล้วเวก้าพังนี่ก็ได้กดคันโยกลงไปเพื่อลบความทรงจำของคุมะออกขอบคุณนะเมื่อกดคันโยกลงไปเวก้าพังนี่ก็ร้องไห้โฮนั่งลงไปกองอยู่ที่พื้นส่วนพวกนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เซนโตมารุต่างก็มายืนไว้อาลัยให้กับคุมะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบันที่บอนนี่ได้ไปสัมผัสกลุ่มก้อนความทรงจำของคุมะมันได้ทำให้เธอได้รับรู้เรื่องความทรงจำของคุมะทั้งหมดผ่านกลุ่มก้อนพลังนั้นและคำพูดสุดท้ายที่คุมะนั้นได้พูดออกมาขอบคุณนะที่ช่วยบอนนี่ไว้ถ้าได้เจอบอนนี่อีกฝากข้อความไปบอกเธอหน่อยได้ไหมลูกรักสุขสันต์วันเกิดครบ10 ขวบนะเมื่อได้รู้ความทรงจำของคุมะทั้งหมดมันได้ทำให้บอนนี่นั้นร้องไห้โฮออกมาจนทำให้เธอนั้นหยุดร้องไห้ไม่ได้ครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1102 ซึ่งในตอนนี้นะผมเรื่องราวของคุมะก็คงจะสิ้นสุดลงแล้วเรื่องราวก็เข้ามาสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันก็มารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงซึ่งตอนต่อไปนะผมก็จะมาในวันที่5 มกราคมปีหน้านะผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ